ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำจนมองไม่เห็นทางข้างหน้ารถกระบะคันเก่าของการและเมย์เลี้ยวเข้าไปจอดหน้าอาคารทรงยุโรปเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายทศวรรษมันคือโรงพยาบาลพิทักษ์ภัยรีสถานที่ที่ชาวบ้านแถวนี้ต่างขนานนามว่าเป็นดินแดนต้องคำสาปการชายหนุ่มผู้มีสีหน้าอิดโรยในชุดบุรุษพยาบาลตัดสินใจพาเมย์พยาบาลสาวจบใหม่ที่กำลังสั่นเทาเข้ามาหลบฝนในโถงทางเดินชั้นล่างทันทีที่บานประตูไม้หนักอึ้งปิดลงเสียงฝนภายนอกก็ถูกตัดขาดหายไปเหลือเพียงความเงียบงันที่ผิดปกติกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกับกลิ่นสาบสางของบางอย่างที่ตายโหงโชยมาตามลมในความสลัวทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่าวอร์ด 13 ที่พวกเขาได้รับภารกิจมาทำความสะอาดแฟ้มประวัตินั้นไม่ได้อยู่ชั้นบนแต่มันกำลังขยับขยายพื้นที่ครอบคลุมไปทั่วทุกตารางนิ้วที่พวกเขาก้าวผ่านและที่น่าสยดสยองที่สุดคือลิฟต์ส่งตัวผู้ป่วยที่ไร้กระแสไฟฟ้ากลับเริ่มเคลื่อนที่ลงมาหาพวกเขาช้าๆตึงตึงตึงตัวลิฟต์สั่นไหวอย่างรุนแรงเมื่อมันเคลื่อนผ่านชั้นที่2และ3แสงไฟเหนือหัวกระพริบถี่เป็นจังหวะที่ชวนให้คลื่นไส้เมย์กำชายเสื้อของการไว้แน่นจนมือขาวซีดเธอรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากมุมลิฟต์ด้านหลังทั้งที่ในลิฟต์มีเพียงพวกเขาแค่2 คนแต่เข็มขัดที่การสวมอยู่กลับรู้สึกเหมือนมีแรงดึงเบาๆจากด้านหลังการทำไมลิฟต์มันไม่หยุดที่ชั้น4เมย์กระซิบถามด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าตาของเธอจ้องมองตัวเลขดิจิทัลสีแดงที่แสดงเลขชั้นมันไม่ได้หยุดที่เลข4ตามที่การกดแต่มันกลับพุ่งทะยานผ่านเลข5 6 7ไปอย่างรวดเร็วและที่น่ากลัวที่สุดคือเลขเหล่านั้นเริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นสัญลักษณ์ที่อ่านไม่ได้ทันใดนั้นลิฟต์หยุดกระทันรัดจนทั้งคู่เสียหลักล้มลงเสียงกระแทกดังปั้งมาจากด้านบนเพดานลิฟต์เหมือนมีของหนักบางอย่างตกลงมาใส่การพยายามหยัดตัวขึ้นและประคองเมย์แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเงาในกระจกสแตนเลสที่บุบเบี้ยวของลิฟต์ในเงาสะท้อนนั้นมีร่างของหญิงชราในชุดคนไข้สีซีดเหลืองยืนประชิดหลังเมย์อยู่ร่างนั้นซูบผอมจนเห็นโครงกระดูกผิวหนังเหี่ยวย่นสีเทาเหมือนซากครบที่แช่ในฟอร์มาลีนมานานปีมือที่แห้งกรังของมันกำลังเอื้อมมาลูบไล้เส้นผมของเมย์อย่างช้าๆแต่เมื่อการหันกลับไปมองด้วยตาเปล่ากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นการเป็นอะไรไปเมย์ถามด้วยความตระหนกเมื่อเห็นสีหน้าของแฟนหนุ่มที่ซีดเผือดจนไม่มีสีเลือดการไม่ตอบเขาพยายามกดปุ่มเปิดประตูรัวๆจนกระทั่งประตูลิฟต์เปิดออกในที่สุดสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าไม่ใช่ทางเดินหรูหราของชั้น4แต่เป็นทางเดินยาวที่ผนังเต็มไปด้วยคราบเชื้อราสีดำและกลิ่นเหม็นเน่าของบาดแผลที่ติดเชื้อโชยมาปะทะหน้าจนทั้งคู่แทบอาเจียนบนเคาน์เตอร์พยาบาลที่ตั้งอยู่ตรงหน้าลิฟต์มีโทรศัพท์รุ่นเก่าสายยาวระโยงระยางวางอยู่มันเริ่มส่งเสียงกริ่งดังสนั่นก้องไปทั่วทางเดินที่เงียบสงัดการเดินเข้าไปหาโทรศัพท์เครื่องนั้นเหมือนถูกมนต์สะกดเขาพยับหูเข้าไปใกล้ชิดกับลำโพงและสิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่เสียงคนแต่เป็นเสียงฉีกขาดของเนื้อและเสียงเคี้ยวบางอย่างที่ดังแจบแจบก่อนจะมีเสียงแหบพร่าพูดลอดออกมาว่าพวกคุณมาสายเตียงหมายเลข4รอการผ่าตัดนานเกินไปแล้วเมวีดร้องออกมาเมื่อเห็นว่าตามพื้นทางเดินเริ่มมีน้ำสีแดงข้นค่อยๆซึมออกมาจากใต้บานประตูห้องพักคนไข้ทุกห้องและน้ำเหล่านั้นกำลังไหลมารวมกันที่เท้าของพวกเขาราวกับมันมีชีวิตและกำลังพยายามจะยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้กับโรงพยาบาลนรกแห่งนี้ตลอดกาลเราต้องหนีออกไปจากที่นี่เมย์กระซิบผ่านเสียงสะอื้นสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่โทรศัพท์เครื่องนั้นซึ่งตอนนี้มีของเหลวสีดำคล้ายน้ำเหลืองค่อยๆไหลซึมออกมาจากหูโทรศัพท์ลงสู่พื้นการพยักหน้าด้วยความลนลานเขาพยายามลากเมย์ให้เดินย้อนกลับไปทางเดิมแต่ทว่าทางเดินที่เคยผ่านมาเมื่อครู่กลับมืดสนิทและดูยาวไกลออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแสงไฟนีออนเหนือหัวดับลงเป็นแถวๆตามหลังพวกเขามาเหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังปิดสวิตช์แสงสว่างเพื่อต้อนพวกเขาให้เดินไปสู่ความมืดด้านหน้า
ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งตรงไปตามทางเดียวที่มีแสงไฟสลัวสีเขียวมรกตฉาบไล่อยู่ปลายทางนั้นคือประตูบานคู่ขนาดใหญ่ที่มีกระจกฝ้าเสริมลวดเหล็กด้านบนมีป้ายไฟสีแดงสว่างว่าเป็นคำว่า Operating Room 1 ห้องผ่าตัด 1 เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ประตูเสียงเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพก็ดังขึ้นตีดตีดตีดจังหวะของมันรวดเร็วและรุนแรงเหมือนหัวใจที่กำลังตื่นตระหนกประตูปัดเปิดออกเองอย่างช้าๆเผยให้เห็นห้องโถงกว้างที่กลางห้องมีเตียงผ่าตัดสแตนเลสตั้งตระหง่านอยู่ภายใต้แสงไฟผ่าตัดวงกลมที่สว่างจ้าจนแสบตาสิ่งที่ทำให้การและเมย์ต้องหยุดกระทันหันด้วยความสยองคือร่างที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดนั้นมันถูกคลุมด้วยผ้าสีเขียวแต่สรีระใต้ผ้านั้นบิดเบี้ยวเกินกว่าจะเป็นมนุษย์แขนขาดูยาวผิดปกติและขยับยุกยิกอยู่ภายใต้ผ้าคลุมรอบๆเตียงมีหุ่นโชว์เสื้อผ้าในชุดศัลยแพทย์สีเข้มแขนยืนล้อมรอบ 4-5 ตัวทุกตัวไม่มีใบหน้ามีแต่ความว่างเปล่าสีขาวแต่พวกมันกลับถือมีดหมอและครีมชีพเหล็กที่สะท้อนแสงไฟวาววับการดูนั่นเมย์ชี้ไปที่มุมห้องที่นั่นมีถังพลาสติกใส่ขยะติดเชื้อใบใหญ่และในนั้นมีฟอร์มพยาบาลที่เมย์ใส่อยู่เปื้อนเลือดกองอยู่ราวกับมีคนเพิ่งถอดมันออกมาจากร่างที่ไร้วิญญาณทันใดนั้นหุ่นศัลยแพทย์ตัวหนึ่งก็เริ่มขยับคอเสียงพลาสติกเสียดสีกันดังแกรกมันค่อยๆหันหัวที่ไร้ใบหน้ามาทางพวกเขาพร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังออกมาจากความว่างเปล่าบนใบหน้าของมันคนไข้เคสที่แล้วเสียชีวิตเพราะพยาบาลมาสายคราวนี้ต้องมีคนรับผิดชอบการพยายามจะดึงเมย์ถอยหลังแต่รองเท้าพยาบาลของเมย์กลับถูกยึดติดกับพื้นพรมที่ตอนนี้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นเนื้อเยื่อเหนียวหนิดสีแดงร่างบนเตียงผ่ากัดค่อยๆลุกขึ้นนั่งผ้าคลุมสีเขียวหลุดร่วงลงเผยให้เห็นคนไข้หมายเลข 0ที่มีใบหน้าครึ่งหนึ่งเป็นกะโหลกแห้งๆอีกครึ่งหนึ่งเป็นเนื้อสดแดงฉานมันอ้าปากกว้างจนกรรไกรเชิดค้างและในปากนั้นมีลิ้นที่ยาวเฟื้อยเหมือนงูที่พยายามจะเอื้อมมาแตะที่ลำคอของเมย์ปล่อยเธอไปเอาฉันไปแทนการตะโกนสุดเสียงเขาหยิบถาดสแตนเลสใกล้ตัวขว้างใส่ร่างนั้นแต่ถาดกลับทะลุผ่านร่างนั้นไปเหมือนขว้างใส่หมอกควันร่างนั้นแสยะยิ้มที่ไม่มีริมฝีปากก่อนจะชี้ปลายนิ้วที่แหลมคมมาที่การผ่าตัดต้องใช้หัวใจที่ยังเต้นอยู่และดวงตาที่ยังมองเห็นสิ้นคำพูดนั้นไฟในห้องผ่าตัดก็ระเบิดออกจนดับวูบลงเหลือแต่แสงไฟฉุกเฉินสีแดงริบหรี่เมย์รู้สึกถึงมือเย็นเยียบหลายคู่ที่พุ่งออกมาจากเงามืดเพื่อลากเธอไปที่เตียงผ่าตัดการพยายามตะเกียกตะกายไปหาเธอในความมืดแต่เขาก็กลับคว้าได้เพียงความว่างเปล่าและเสียงกรีดร้องของเมย์ที่ค่อยๆห่างออกไปทางปล่องทึ้งขยะติดเชื้อที่มุมห้องแรงกระแทกจากการตกลงบนกองขยะติดเชื้อทำให้การจุกจนพูดไม่ออกกลิ่นเหม็นเน่าของเศษซากเนื้อและสำลีชุ่มเลือดตลบอบอวนจนเขาต้องกลั้นหายใจเขาพยายามยันตัวขึ้นท่ามกลางความสลัวของไฟฉุกเฉินสีแดงริบหรี่ที่นี่คือห้องเก็บศพใต้ดินสถานที่ที่ความตายถูกเก็บรักษาไว้ในลิ้นชักเหล็กเย็นเฉียบเขามองเห็นเมย์นอนแน่นิ่งอยู่บนโต๊ะชันสูตรศพกลางห้องร่างของเธอถูกพันธนาการด้วยสายหนังเก่าๆที่ขึ้นรารอบๆโต๊ะนั้นไม่ใช่หุ่นโชว์อีกต่อไปแต่เป็นร่างของผู้ป่วยที่ตายไปแล้วในสภาพกึ่งเน่ากึ่งเปื่อยพวกเขายืนนิ่งราวกับกำลังสวดภาวนาแต่ในมือกลับถือเข็มเย็บผ้าเล่มยักษ์ที่มีเส้นด้ายที่ทำจากเส้นเอ็นมนุษย์สีเหลืองสลัวเมตื่นสิเมการตะโกนพลางวิ่งเข้าไปหาแต่ฝีเท้าของเขากลับสะดุดเข้ากับร่างหนึ่งที่นอนอยู่บนพื้นเมื่อเขาหันไปมองเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความสยองเพราะร่างนั้นคือตัวเขาเองที่มีรอยเย็บสดๆตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงหน้าท้องดวงตาของร่างนั้นลืมโพลงและจ้องมองมาที่เขาราวกับจะบอกว่านายหนีไม่พ้นหรอกเสียงหัวเราะแหบแห้งดังมาจากมุมมืดของห้องร่างของบุรุษพยาบาลตัวสูงโยงที่มีใบหน้าถูกเย็บติดกันด้วยลวดหนามเดินออกมามันคือพนักงานเวรดึกผู้ดูแลห้องดับจิตแห่งนี้มันไม่ได้เดินแต่เคลื่อนที่ด้วยการลากขาที่บิดเบี้ยวไปตามพื้นปูนวิญญาณของพวกเจ้ามันฉีกขาดร่างนั้นเอ่ยเสียงของมันเหมือนคนสำลักน้ำเลือดต้องเย็บให้ติดกันจะได้ไม่ต้องจากกันไปไหนมันเริ่มลงมือใช้เข็มขนาดใหญ่แทงลงที่ข้อมือของเมย์เพื่อจะเย็บติดกับโต๊ะเหล็กเมย์สะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความเจ็บปวดสุดขีดเสียงกรีดร้องของเธอดังระงมไปทั่วห้องใต้ดินที่มิดชิดการพยายามเข้าไปขัดขวางแต่เหล่าศพที่ยืนล้อมอยู่กลับขยับเข้ามาขวางทางพวกมันใช้มือที่เน่าเปื่อยรุมถึงเสื้อผ้าของการพยายามลากเขาไปที่เตียงข้างๆเมย์การมองเห็นอุปกรณ์ผ่าตัดที่วางอยู่ใกล้ๆเขาคว้ามีดผ่าตัดเล่มเล็กขึ้นมา
และสังเกตเห็นว่ารอยเย็บบนร่างของศพเหล่านั้นคือสิ่งที่เชื่อมโยงพวกมันไว้กับพลังงานบางอย่างในห้องนี้เขาตัดสินใจใช้มีดตัดเส้นเอ็นที่เย็บปากของศพตัวหนึ่งออกทันทีร่างนั้นสุดหวบลงและสลายกลายเป็นขี้เถ้าดำทันทีที่รอยเย็บขาดออกจากกันหนีไปการอย่าห่วงฉันเมย์ตะโกนทั้งน้ำตาในขณะที่พนักงานเวรดึกทำเหมือนจะเลินเล่อมาความทางของการอย่างช้าๆดวงตาที่เย็บปิดของมันเริ่มมีเลือดไหลซึมออกมาพร้อมกับความโกรธแค้นที่แผ่ซ่านออกมาจนอุณหภูมิในห้องลดหวบจนเป็นน้ำแข็งทันทีที่เส้นเอ็นขาดสะบั้นร่างของเมย์ก็หลุดจากการพันธนาการแต่ความเจ็บปวดทำให้เธอแทบจะทรงตัวไม่อยู่การพยุงเธอขึ้นมาทว่ารอบกายพวกเขาปลักไม่ได้เป็นห้องดับจิตใต้ดินอีกต่อไปกำแพงคอนกรีตสีเทาเริ่มบิดเบี้ยวและละลายกลายเป็นของเหลวสีดำก่อนจะก่อตัวขึ้นใหม่เป็นโถงทางเดินที่ผนังทุกด้านถูกปกคลุมด้วยกระจกเงาบานยักษ์นับร้อยบานที่นี่คือพื้นที่รอยต่อระหว่างความจริงและความตายที่เรียกว่าโถงส่องกรรมอย่ามองเข้าไปในกระจกนะเมการตะโกนเตือนแต่เสียงของเขากลับสะท้อนไปมาจนฟังไม่ได้สับกระจกแต่ละบานไม่ได้สะท้อนภาพปัจจุบันของพวกเขาแต่มันกลับแสดงภาพเหตุการณ์สยองขวัญในอดีตของโรงพยาบาลแห่งนี้กระจกบานหนึ่งสะท้อนภาพคนไข้ที่ถูกทิ้งให้ตายอย่างโดดเดี่ยวอีกบานสะท้อนภาพพยาบาลที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวและในกระจกบานใหญ่ที่สุดตรงหน้าการเห็นภาพของตัวเองและเมย์ในคืนที่พวกเขามารับเวรกระดึกวันแรกแต่ในภาพนั้นพวกเขาไม่ได้กำลังคุยกันอย่างมีความสุขในกระจกนั้นการกำลังยิ้มอย่างบ้าคลั่งในขณะที่มือของเขากำลังเย็บปากของเมย์ให้ติดกันด้วยลวดหนามนั่นไม่ใช่เรื่องจริงมันคือคำลวงการพยายามหลับตาแต่เสียงกระซิบจากความว่างเปล่าก็เริ่มดังขึ้นรอบตัวเจ้ามาที่นี่เพราะความรู้สึกผิดเจ้าทิ้งคนไข้ไว้ในห้อง ICU เพื่อออกไปเดทกับเธอจำไม่ได้หรือเมย์เริ่มกรีดร้องและยกมือขึ้นปิดหูร่างในกระจกของเธอเริ่มเปลี่ยนไปผิวหนังค่อยๆหลุดลอกออกจนเห็นเนื้อแดงๆเธอซุดตัวลงกับพื้นการในกระจกนั่นฉันเห็นตัวเองตายไปแล้วฉันตายไปตั้งแต่อยู่ในลิฟต์แล้วใช่ไหมไม่จริงเมย์ฟังผมนะเรายังมีชีวิตอยู่การพยายามจะคว้าตัวเธอมาพิงอกแต่เมื่อเขาก้มลงมองมือตัวเองเขากลับพบว่ามือของเขาเริ่มกลายเป็นพลาสติกสีขาวหม่นเหมือนกับหุ่นศัลยแพทย์ไร้หน้าที่ที่พวกเขาเจอในห้องผ่าตัดรอยตะเข็บสีดำเริ่มปรากฏขึ้นตามข้อนิ้วของเขาอย่างน่าสยดสยองพนักงานเวรดึกปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งกลางโถงกระจกแต่มันไม่ได้มีเพียงตัวเดียวภาพสะท้อนในกระจกทุกบานส่งร่างของพนักงานเวรดึกนับร้อยตัวออกมาล้อมกรอบพวกเขาพวกมันเคลื่อนที่พร้อมกันเป็นจังหวะและในมือของพวกมันไม่ได้มีเพียงเข็มแต่มีด้ายสีดำที่ยาวเหยียดออกมาจากดวงตาที่ถูกเย็บปิดความจริงคือสิ่งที่เจ้ามองข้ามความผิดคือสิ่งที่เจ้าเย็บติดกับวิญญาณไว้พนักงานเวรดึกตัวจริงเอ่ยเสียงของมันสะท้อนกระจกทุกบานจนพื้นสั่นสะเทือนการตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่ากระจกเหล่านี้ไม่ได้แสดงกรรมในอดีตแต่มันคือประตูที่เชื่อมต่อความกลัวในจิตใจให้กลายเป็นเรื่องจริงหากเขายอมรับว่าเขาคือหุ่นพลาสติกเขาก็จะกลายเป็นมันตลอดกาลเขาจึงใช้กำปั้นชกไปที่กระจกบานที่สะท้อนภาพเขากลายเป็นหุ่นอย่างสุดแรงเพ่งเศษกระจกที่แตกกระจายไม่ได้ร่วงหล่นลงพื้นแต่มันลอยค้างอยู่ในอากาศแล้วเริ่มหมุนวนเป็นพายุเข็มคมกริบการคว้าเศษกระจกที่แหลมที่สุดขึ้นมาแล้วชี้ไปที่พนักงานเวรดึกถ้าฉันต้องรับกรรมฉันจะรับมันเองแต่ไม่ใช่แบบที่แกเลือกให้เศษกระจกเริ่มดูดซับเลือดจากมือที่บาดเจ็บของการแสงสีแดงวาบออกมาจากเศษแก้วนั้นชั่วขณะก่อนที่ทางเดินกระจกจะเริ่มร้าวและแตกทลายลงเผยให้เห็นบันไดหนีไฟที่มืดมิดซึ่งดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่แต่ที่ปลายบันไดนั้นกลับมีเสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่ฟาดงวงฟาดงาอย่างเจ็บปวดดังระงมขึ้น
กลิ่นที่คละคลุ้งอยู่ในชั้นนี้ต่างจากชั้นอื่นมันไม่ใช่กลิ่นฟอร์มาลีนหรือกลิ่นสาบศพแต่มันคือกลิ่นคาวเลือดที่สดใหม่ผสมกับกลิ่นแป้งเด็กที่บูดเน่าการค่อยๆยันตัวขึ้นพลางใช้ไฟฉายที่เริ่มอ่อนแรงส่องไปรอบๆแสงไฟวูบวาบเผยให้เห็นป้ายเหล็กที่บิดเบี้ยวเหนือประตูทางเข้าแผนกสูตินรีเวชเสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่การได้ยินก่อนหน้านี้บัดนี้มันไม่ได้มาจากที่ไกลๆแต่มันดังระงมมาจากทุกทิศทางเป็นเสียงร้องที่แหลมสูงและสั่นประสาทเมย์พยายามลุกขึ้นนั่งเธอพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยตู้อบเด็กทารกนับ10 ตู้ที่วางเรียงรายกันเป็นวงกลมการดูในตู้อบพวกนั้นสิเมย์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจนแทบเป็นเสียงหวีดการส่องไฟไปที่ตู้อบที่ใกล้ที่สุดภายในนั้นไม่ได้มีเด็กทารกน่ารักอย่างที่ควรจะเป็นแต่มันคือร่างของสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนก้อนเนื้อสีแดงสดที่มีดวงตาขนาดใหญ่เพียงดวงเดียวจ้องมองกลับมาร่างนั้นถูกพันธนาการด้วยสายสะดือสีดำสนิทที่ขยับเขยื้อนได้เหมือนงูและที่น่าสยองที่สุดคือทุกตู้อบมีป้ายชื่อติดไว้ว่าลูกของเมย์ไม่จริงฉันยังไม่มีลูกเมย์กรีดร้องพลางถอยหนีแต่สายสะดือสีดำจากตู้อบต่างๆกลับพุ่งออกมาเหมือนแส้มันรัดพันข้อมือและข้อเท้าของเธอไว้แน่นในเงาด้านหลังห้องร่างของหญิงสาวในชุดคลุมอาบน้ำสีขาวที่เปื้อนเลือดช่วงล่างค่อยๆคลานออกมาอย่างช้าๆขาของเธอหักพับผิดรูปจนดูเหมือนแมงมุมใบหน้าของเธอถูกผ้าพันแผลพันไว้จนมิดเหลือเพียงช่องว่างที่ปากที่มีฟันแหลมคมนับร้อยซี่เจ้าเอาอนาคตของพวกเราไปเสียงของผู้หญิงคนนั้นฟังดูเหมือนคนสำลักน้ำคืนมันมาเอาชีวิตของเจ้ามาชดใช้ให้ลูกๆของฉันพนักงานเวรดึกที่ตามมาติดๆยืนอยู่ตรงประตูมันไม่ได้เข้าช่วยการแต่มันกลับยื่นเข็มและได้ให้กับหญิงสาวที่คลานอยู่บนพื้นร่างนั้นรับเข็มไปแล้วเริ่มขยับเข้ามาหาเมย์ที่ถูกสายสะดือยึดไว้กับพื้นมันตั้งใจจะเย็บเมย์เข้ากับตู้อบเหล่านั้นเพื่อให้เธอทำหน้าที่เป็นแม่ตลอดกาลในโรงพยาบาลนรกแห่งนี้การพยายามพุ่งเข้าไปช่วยแต่เขากลับถูกขัดขวางโดยรถเข็นเหล็กที่พุ่งเข้ามาชนจนเขากระเด็นไปกระแทกกับผนังแขนนิ่งสนิทของหุ่นพยาบาลในแผนกสูติเริ่มขยับพวกมันไม่ได้มีหน้าตาเป็นคนแต่มีใบหน้าเป็นกระจกเงาที่สะท้อนภาพความกลัวที่สุดของการนั่นคือภาพที่เขาต้องยืนมองเมย์ถูกทรมานโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้การช่วยด้วยเมย์ร้องลั่นเมื่อเข็มใหญ่เริ่มจ่อที่ผิวหนังหน้าท้องของเธอการกัดฟันสู้กับความเจ็บปวดเขาเหลือบไปเห็นถังแก๊สออกซิเจนที่ตั้งอยู่มุมห้องเขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายถีบถังแก๊สให้ล้มลงจนวาล์วหักแก๊สเริ่มพุ่งออกมาส่งเสียงฟู่การคว้าไฟแช็กในกระเป๋าเชิ้ตขึ้นมาถ้าจะตายที่นี่ก็เผามันให้หมดไปพร้อมกันเลยเปลวไฟเล็กๆจากไฟแช็กสั่นไหวท่ามกลางความมืดหญิงสาวที่คลานอยู่ชะงักไปชั่วครู่ผิวหนังของพวกมันดูเหมือนจะแพ้ทางความร้อนอย่างรุนแรงสายสะดือที่รัดเมย์ไว้เริ่มคลายออกเพราะสัมผัสได้ถึงไอความร้อนที่แผ่ออกมาเสียงแก๊สออกซิเจนที่พุ่งออกจากถังดังฟู่สนั่นหวั่นไหวไปทั่วแผนกสูติกรรมที่บิดเบี้ยวการไม่ได้จุดไฟในทันทีมือที่สั่นเทาของเขากำไฟแช็กแน่นสายตาจดจ้องไปที่ร่างหญิงสาวแมงมุมที่ชะงักงันอยู่บนพื้นความร้อนเพียงเล็กน้อยจากเปลวไฟสลัวทำให้สายสะดือสีดำที่พันธนาการเมย์เริ่มม้วนตัวหนีด้วยความหวาดกลัวเมย์ซุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจเอาอากาศที่มีแต่กลิ่นคาวเข้าไปอย่างรุนแรงการอย่าพึ่งถ้ามันระเบิดเราก็ไม่รอดเหมือนกันเมย์ตะโกนก้องท่ามกลางเสียงแผดร้องของเหล่าเด็กทารกในตู้อบที่บัดนี้เปลี่ยนจากเสียงร้องไห้กลายเป็นเสียงกรีดแหลมที่ทำให้แก้วหูแทบแตกการคว้าแขนเมย์แล้วฉุดเธอให้ลุกขึ้นวิ่งฝ่าความมืดออกไปทางประตูหลังที่เชื่อมต่อกับแผนก ICU ทิ้งให้พนักงานเวรดึกและหญิงสาวคลาน4ขาจมอยู่กับกลุ่มแก๊สหนาทึบเบื้องหลังเมื่อทั้งคู่ก้าวพ้นประตูบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันแสงไฟสีแดงฉานจากป้ายฉุกเฉินส่องสว่างจนทุกอย่างดูเหมือนจมอยู่ในกองเลือดทางเดินยาวเหยียดมีร่างคนไข้ในชุดสีซีดนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติก2ข้างทางทุกคนนั่งนิ่งสนิทและก้มหน้ามองมือตัวเองที่ถูกเย็บติดกับพนักเก้าอี้ทันใดนั้นเสียงเครื่องช่วยหายใจนับ10เครื่องดังขึ้นพร้อมกันวืดกึกวืดกึกจังหวะการทำงานของมันช้าและหนักหน่วง
ราวกับเครื่องจักรเหล่านั้นกำลังพยายามสูบเอาวิญญาณออกจากร่างที่เหลือแต่ซาก การและเมย์ต้องเดินผ่านเครื่องมือแพทย์ที่ระเกะระกะ แสงไฟจากหน้าจอวัดคลื่นหัวใจสว่างว่าเป็นเส้นตรง สลับกับเสียงเตือนอันยาวเหยียดที่บ่งบอกถึงความตาย การดูนั่นสิ เมย์หยุดกระทันหันที่หน้าห้องกระจกบานใหญ่ ภายในห้อง ICU นั้นมีร่างของการและเมย์นอนอยู่บนเตียงคนไข้ ทั้งคู่ถูกสวมเครื่องช่วยหายใจ และมีสายระโยงระยางเต็มไปหมด ร่างที่นอนอยู่ดูสงบนิ่งเหมือนคนตาย แต่ที่น่าสยองคือมีบุรุษพยาบาลที่หน้าตาเหมือนการทุกประการกำลังยืนถือมีดผ่าตัดจ่อไปที่ลูกตาของร่างที่นอนอยู่ นั่นมันคือตัวเราในความจริงงั้นเหรอ การถามตัวเองด้วยความสับสน ความทรงจำเริ่มพร่าเลือน เขาเริ่มจำไม่ได้ว่าเขาก้าวเท้าเข้าโรงพยาบาลนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือความจริงแล้วเขากับเมย์ประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง และที่นี่คือโลกแห่งเศษเสี้ยววิญญาณที่กำลังรอการตัดสิน พนักงานเวรดึกปรากฏตัวขึ้นที่ปลายทางเดินอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาคนเดียว แต่มันลากเครื่องกระตุกหัวใจที่มีสายไฟขาดหวินมาด้วย มันฉีกยิ้มที่ถูกเย็บด้วยลวดหนามจนเห็นเหงือกสีดำ การกู้ชีพต้องแลกด้วยความเจ็บปวด ใครจะเป็นคนฟื้น และใครจะเป็นคนดับ มันเริ่มชาร์จพลังงานเครื่องกระตุกหัวใจจนเกิดกระแสไฟแลบแปลบๆการมองเห็นว่าเงาของเขากับเมย์ในกระจกเริ่มจางลงเรื่อยๆ หากพวกเขาไม่รีบหาทางออกจากวอร์ด ICU นี้ ร่างที่นอนอยู่ข้างในอาจจะกลายเป็นศพจริงๆ และวิญญาณของพวกเขาจะถูกเย็บติดกับโรงพยาบาลนี้ไปชั่วนิรันดร์ การคว้าสายยางออกซิเจนที่ห้อยลงมาจากเพดานแล้วฟาดใส่พนักงานเวรดึกเพื่อเปิดทาง เมย์พยายามมองหาทางหนีจนไปพบกับประตูหนีไฟที่ถูกโซ่ล่ามชนิดหนาแน่น เธอเห็นกุญแจทองแรงดอกเดิมที่ได้จากตอนเริ่มเรื่องตกอยู่ที่พื้นหน้าห้อง ICU ของพวกเขาเอง เมย์ไปที่ประตูหนีไฟ การตะโกนก้องขณะที่เขาใช้ร่างกายกำยำของตัวเองเข้าขวางพนักงานเวรดึกที่กำลังก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ เมย์รับกุญแจไปแล้ววิ่งสุดชีวิตมุ่งหน้าไปยังประตูที่มีโซ่ล่ามหนาแน่น เธอสอดกุญแจเข้าที่แม่กุญแจสนิมเคราะห์แต่ออกแรงบิดเท่าไหร่ก็ไม่ออก ราวกับมีแรงอาถรรพ์พยายามจะขัดขวางไว้ ขณะเดียวกันพนักงานเวรดึกก็ยกแผ่นโลหะของเครื่องกระตุกหัวใจขึ้น แล้วกระแทกมันเข้าหากันจนเกิดประกายไฟสีน้ำเงินวาบใหญ่พุ่งใส่การ แรงอัดมหาศาลกระแทกร่างการปลิวไปชนกับประตูห้อง ICU จนกระจกแตกละเอียด การกระอักเลือดออกมาเป็นสีดำคล้ำสายตาของเขาเริ่มพร่ามัว แต่สิ่งที่เขาเห็นในห้อง ICU ที่แตกกระจายนั้นกลับน่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิม ร่างของเขาที่นอนอยู่บนเตียงเริ่มถูกเย็บติดกับร่างของเมย์ด้วยสายยางและสายไฟนับร้อยเส้น พวกเขากำลังจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันในโลกแห่งความตายนี้ การประตูเปิดแล้ว เสียงของเมย์ดังขึ้นพร้อมกับเสียงโซ่ที่ร่วงหล่นลงพื้น การรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวออกจากห้อง ICU แต่ทันทีที่ก้าวพ้นประตูหนีไฟพวกเขากลับไม่ได้ออกสู่ภายนอกแต่กลับหลุดเข้ามาในห้องพักฟื้นรวมขนาดใหญ่ที่ไม่มีหน้าต่างผนังทุกด้านทาด้วยสีเขียวอ่อนที่ซีดจางและมีคราบน้ำไหลย้อยบนเตียงนับร้อยในห้องนี้มีร่างของวิญญาณที่ถูกลืมเลือนนั่งอยู่ทุกตนไม่มีดวงตามีเพียงรูกลวงโบที่ส่งเสียงร้องเรียกหาญาติที่ไม่เคยมาเยี่ยมช่วยด้วยร้อนเหลือเกินเสียงกระซิบจากวิญญาณเหล่านั้นดังระงมจนกลายเป็นเสียงเดียวที่สั่นคลอนจิตใจพนักงานเวรดึกไม่ได้ตามเข้ามาในห้องนี้แต่มันยืนแสยะยิ้มอยู่หลังบานประตูที่เพิ่งปิดลงมันรู้ดีว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายคือการถูกขังอยู่ในห้องพักฟื้นที่ไม่มีวันหายและไม่มีวันตายไปชั่วนิรันดร์เมย์มองเห็นว่าขาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาและเริ่มแข็งทื่อเหมือนปูนปลาสเตอร์ที่ใช้เข้าเฝือกการมองไปที่กลางห้องพักฟื้นเขาเห็นโต๊ะไม้เก่าตัวหนึ่งที่มีสมุดบันทึกเวรวางอยู่หากชื่อของพวกเขาถูกเขียนลงในสมุดเล่มนั้นพวกเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณที่ถูกลืมในห้องนี้ตลอดกาลการเห็นเงาร่างพยาบาลไร้หน้ากำลังถือปากกาเตรียมจะเขียนชื่อพวกเขาลงไปเราจะไม่พักฟื้นที่นี่การคำรามเขาคว้าไม้ค้ำยันใกล้ตัวแล้วฟาดลงบนโต๊ะบันทึกเวรจนหักเป็น2 ซีกแสงสว่างสีขาวนวลเริ่มลอดออกมาจากรอยแตกของพื้นห้องพักฟื้นราวกับว่านี่คือทางออกสุดท้ายที่ต้องใช้ความศรัทธาและความกล้าหาญในการกระโดดลงไปความรู้สึกเหมือนตกจากที่สูงกินเวลาเนิ่นนานจนความทรงจำของการเริ่มขาดตอนเขารู้สึกเหมือนร่างของเขาถูกแยกออกเป็นส่วน
และถูกเย็บกลับเข้าด้วยกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งร่างของทั้งคู่กระแทกลงบนพื้นกระเบื้องที่เย็นจัดอีกครั้งแต่นี่ไม่ใช่ห้องดับจิตหรือห้อง ICU มันคือห้องน้ำขนาดใหญ่ที่ผนังทุกด้านเป็นกระจกเงาที่ใสสะอาดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในห้องนี้ไม่มีพนักงานเวรดึกไม่มีเสียงเครื่องช่วยหายใจมีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัดการเงยหน้าขึ้นมองกระจกเขาเห็นตัวเองในชุดบุรุษพยาบาลที่สะอาดสะอ้านไม่มีรอยเลือดไม่มีคราบฝุ่นเมย์ที่ยืนอยู่ข้างๆก็ดูสวยงามและไร้รอยขีดข่วนแต่เมื่อพวกเขาก้มมองลงที่พื้นพวกเขาไม่มีเงาการทำไมในกระจกเราถึงดูปกติแต่ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกถึงจังหวะหัวใจเลยเมย์ถางพลางเอามือทาบอกความหวาดกลัวที่แท้จริงเริ่มเกาะกินใจเพราะความเงียบในห้องนี้มันดังกว่าเสียงกรีดร้องที่ผ่านมาเสียอีกทันใดนั้นร่างในกระจกของการก็เริ่มขยับเองมันไม่ได้สะท้อนท่าทางของเขาอีกต่อไปร่างในกระจกเดินเข้ามาประชิดหน้ากระจกแล้วใช้เล็บกรีดลงบนแผ่นแก้วจนเกิดเสียงบาดหูมันเขียนข้อความลงบนกระจกจากข้างในว่าเช็คเอาท์ได้แต่ต้องทิ้งความจำไว้ที่นี่พนักงานเวรดึกปรากฏตัวขึ้นในเงาสะท้อนของกระจกด้านหลังพวกเขามันไม่ได้ดูน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนก่อนแต่กลับดูเหมือนหมอเจ้าของไข้ในชุดกาวสีขาวสะอาดทว่าใบหน้าของมันยังคงถูกเย็บปิดด้วยลวดหนามเช่นเดิมมันยื่นถาดสแตนเลสที่มีเข็มฉีดยาขนาดใหญ่2 เล่มบรรจุของเหลวสีดำสนิทมาการจะออกไปจากวอร์ด13เจ้าต้องลืมว่าเคยรักกันเจ้าต้องลืมว่าเคยเป็นใครมิฉะนั้นความเจ็บปวดที่พวกเจ้าได้รับจะตามไปหลอกหลอนจนวิญญาณแตกสลายในโลกคนเป็นเสียงของมันนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความอำมหิตการมองไปที่เมย์เขาเห็นน้ำตาของเธอไหลออกมาเป็นสายเลือดความจริงเริ่มปรากฏชัดโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้ต้องการชีวิตของพวกเขาแต่มันต้องการตัวตนเพื่อเอาไปเติมเต็มวิญญาณที่ว่างเปล่าในวอร์ดพักฟื้นหากพวกเขายอมฉีดยานี้พวกเขาจะได้กลับไปมีชีวิตแต่จะเป็นเพียงร่างที่ไร้ความรู้สึกและจำกันไม่ได้ตลอดกาลไม่ผมจะไม่ลืมการพูดเสียงแข็งเขามองไปที่เข็มฉีดยานั้นแล้วปัดมันทิ้งจนแตกกระจายถ้าการมีชีวิตอยู่ต้องแลกกับการลืมเธอผมยอมติดอยู่ที่นี่ในฐานะที่เป็นคนบ้าเพราะความรักดีกว่ากลับไปเป็นคนปกติที่จำอะไรไม่ได้เมย์ยิ้มทั้งน้ำตาและพยักหน้าเห็นด้วยเธอคว้าเศษกระจกที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นมาเรามาที่นี่ด้วยกันเราก็จะไปด้วยกันไม่ว่าจะในฐานะคนเป็นหรือคนตายพนักงานเวรดึกแผดเสียงด้วยความโกรธแค้นใบหน้าที่ถูกเย็บเริ่มปริขาดออกเผยให้เห็นความมืดมิดที่ไร้ก้นบึ้งอยู่ภายในกระจกนับร้อยบานในห้องเริ่มแตกกระจายพร้อมกันเศษแก้วพุ่งเข้าหาทั้งคู่เหมือนพายุหิมะการกอดเมย์ไว้แน่นปิดตาลงและเตรียมรับความเจ็บปวดสุดท้ายแต่ทันใดนั้นเขากลับได้ยินเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยดังแทรกขึ้นมาคนไข้รหัส404สัญญาณชีพกลับมาแล้วเตรียมเครื่องกระตุกหัวใจท่ามกลางเศษกระจกที่แตกละเอียดและเสียงแผดร้องของพนักงานเวรดึกที่ค่อยๆจางหายไปในความมืดแสงสว่างจ้ากระแทกเข้าที่ดวงตาของการอย่างรุนแรงความรู้สึกเย็นเยือกในโรงพยาบาลนรกถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดที่หน้าอกเหมือนมีแรงอัดมหาศาลกระแทกเข้าที่หัวใจชาร์จที่200จูลเคลียร์พึบร่างของการสะดุ้งเฮือกขึ้นจากเตียงเขาลืมตาขึ้นมาพบกับแสงไฟนีออนสีขาวสว่างจ้าของห้องฉุกเฉินกลิ่นยาที่เขาได้รับไม่ใช่กลิ่นเน่าเหม็นแต่เป็นกลิ่นสะอาดของโรงพยาบาลในโลกคนเป็นหมอและพยาบาลรุมล้อมร่างของเขาด้วยความเร่งรีบการพยายามจะพูดแต่หน้ากากออกซิเจนที่ครอบอยู่ทำให้เขาทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้ในลำคอสายตาของเขาเหลือบไปเห็นเตียงข้างๆที่ถูกกั้นด้วยม่านสีเขียวที่นั่นเมย์นอนอยู่ร่างของเธอเต็มไปด้วยสายระโยงระยางเหมือนในฝันร้ายไม่มีผิดเพี้ยนแต่สิ่งที่ทำให้การหัวใจแทบหยุดเต้นคือที่ข้อมือของเมย์มีรอยแผลเป็นจางๆเป็นรูปกากบาทเหมือนรอยเข็มเย็บผ้าและเธอกำลังจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เลื่อนลอยราวกับวิญญาณบางส่วนยังติดอยู่ในวอร์ด13
การพยายามเอื้อมมือไปหาเมย์แต่พยาบาลกลับจับมือเขาไว้ คุณการคะใจเย็นๆค่ะ คุณและคุณเมย์ประสบอุบัติเหตุรถชนที่หน้าโรงแรมเก่าใกล้ป่า คุณสลบไปนานมากนะคะ การชะงัด โรงแรมเหรอ ไม่ใช่โรงพยาบาลเหรอ พยาบาลขมวดคิ้ว แถวนั้นมีแค่ซากโรงแรมร้างที่เคยถูกใช้เป็นโรงพยาบาลสนามช่วงสงครามค่ะ ไม่มีโรงพยาบาลที่ยังเปิดทำการอยู่หรอกค่ะ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ภายในห้องฉุกเฉินก็ดังขึ้น กริ๊งพยาบาลเดินไปรับสายก่อนจะหันมามองการด้วยสีหน้าซีดเผือดว่า คุณการคะ ปลายสายบอกว่าเขาเป็นพนักงานเวรดึก จะขอเช็คชื่อคนไข้ที่ชื่อการและเมย์เพราะพวกคุณยังไม่ได้เซ็นชื่อเช็คเอาท์การหันไปมองเมย์อีกครั้ง คราวนี้เมย์ค่อยๆขยับยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนมุมปากของเธอเริ่มปริออก เผยให้เห็นเส้นด้ายสีดำที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง โรงพยาบาลที่เขาคิดว่าเป็นความจริง เริ่มมีเงาของพนักงานเวรดึกสะท้อนอยู่ในกระจกหน้าต่าง การหนีออกจากวอร์ด 13 อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกะดึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด